ทุกพรรคเห็นไปในแนวทางเดียวกันว่าการจัดสรรงบประมาณปี68ไม่เหมาะสมกับประเทศไทยในอนาคตจึงมีมติร่วมกันว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่รับหลักการนี่ก็ชัดเจนนะว่าฝ่ายค้านวันนี้ก็คือตั้งใจแหละว่าจะไม่รับร่างโดยหยิบยกธงก็คือดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทขึ้นมาแต่ว่าดูเหมือนว่าฝ่ายค้าน3 พรรคเขาจับมือกันแล้วนะคะพี่ถาครับในขณะที่ฝ่ายค้านเองนั้นล่าสุดที่นำโดยคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านเนี่ยพร้อมกับสสพรรคร่วมฝ่ายค้านแถลงข่าวนะครับว่ามติวิปฝ่ายค้านเนี่ยในการลงมติพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 นั้นทุกพรรคเห็นไปในแนวทางเดียวกันว่าการจัดสรรงบประมาณปี68ไม่เหมาะสมกับประเทศไทยในอนาคตมีความพยายามเบียดบังงบประมาณเพื่อใช้ในนโยบายพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสามารถสำเร็จลุล่วงได้โดยไม่สนใจจะไปเบียดบังงบประมาณส่วนอื่นของพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคจึงมีมติร่วมกันว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่รับหลักการร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ซึ่งคุณสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยนะครับก็บอกว่าเหตุผลที่พรรคร่วมฝ่ายค้านไม่รับเนี่ยมี3เหตุผลแรกบอกว่าเรากำลังจะทำงบประมาณที่พาประเทศไปเสี่ยงเรื่องของปัญหาการคลังเสี่ยงที่ประเทศเนี่ยไม่สามารถเดินหน้าต่อสู้กับความท้าทายใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้ปีนี้เป็นปีที่เราขาดดุลสูงที่สุดและมีการขาดดุลงบประมาณเต็มเพดานจนทำให้ประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตได้เพียงเพื่อที่จะต้องทำโครงการที่เป็นโครงการเรือธงของรัฐบาลก็คือโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเหตุผลที่2บอกว่ารัฐบาลพยายามที่จะทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตมากจึงละเลยโครงการที่สำคัญของตนเองโครงการอื่นไม่ว่าจะเป็น Ignite Thailand Soft Power โครงการที่ช่วยเหลือ SME ต่างๆเนี่ยครับจนงบประมาณมันไม่เพียงพอคือเอาไปเทอยู่ที่ดิจิตอลวอลเล็ตหมด3เนี่ยประเทศยังมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมายทีนี้เนี่ยครับในขณะที่คุณร่มทำขับนุรักษ์สสพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวเพิ่มเติมบอกพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีมติไม่เห็นชอบไม่รับหลักการร่างพรบฉบับนี้ด้วยประเด็นที่เห็นว่างบประมาณในปีนี้เนี่ยมีความพยายามจะกู้เพื่อไปทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตและโครงการนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณในปีนี้เพียงอย่างเดียวยังต้องกลับไปใช้ของปี67และต้องออกพรบงบประมาณเพิ่มเติมและมีความพยายามจะกู้เงินจากธกส.อีกซึ่งต้องแลกมาด้วยค่าเสียโอกาสที่จะสามารถนำไปทำโครงการอื่นๆได้นะครับในขณะที่นายกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมยืนยันว่าความมีประสิทธิภาพในการจัดทำงบประมาณชุดนี้ของรัฐบาลขาดไปไม่สามารถตอบสนองพันธกิจต่างๆความจำเป็นเร่งด่วนรัฐบาลไม่ได้เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆเอาแต่ความต้องการส่วนพรรคตนนั้นเป็นหลักครับนี่ก็ชัดเจนนะว่าฝ่ายค้านวันนี้ก็คือตั้งใจแหละว่าจะไม่รับร่างโดยหยิบยกธงก็คือดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทขึ้นมานะส่วนเรื่องของกระทรวงกลาโหมดุเด็ดเผ็ดมันไหมคะคือเมื่อสักครู่เนี่ยคุณม้วยเนี่ยเอาคำพูดของคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณบัญชีรายชื่อเพื่อไทยที่เป็นประธานวิปรัฐบาลที่เขาบอกว่าที่ผ่านมา2 วันบรรยากาศก็เหมือนกับมีการกระเซ้าเย้าแย่กันบ้างเป็นความสวยงามผมเนี่ยเห็นการตอบคำถามของคุณสุทินคลังแสงแล้วเนี่ยผมเข้าใจถึงคำว่ากระเซ้าเย้าแย่เลยนะเหมือนพ่อแง่แม่งอนน่ะคือรู้กันเองอยู่2 คนน่ะไอคนอภิปรายกับไอคนตอบอ่ะแล้วก็ใช้เวทีสภาเป็นที่บอกว่าผมอ่ะเราก็นึกว่าเธอจะชมเราซะหน่อยแต่เธอไม่ชมเราเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอย่างงผมจะบอกให้ฟังครับคืออย่างนี้ครับนายสุทินคลังแสงเมื่อวานเนี่ยเขาขึ้นชี้แจงการกล่าวอภิปรายของนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรจากพรรคก้าวไกลทีเนี้ยวิโรจน์เนี่ยเขากล่าวหาพรรคเขากล่าวหากระทรวงกลาโหมของนายสุทินที่นายสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าเฮ้ยไม่เห็นมีนโยบายลดกำลังพลเลยไม่เห็นมีนโยบายตัดลดงบประมาณเลยอะไรประมาณอย่างนี้สุทินเขาก็เลยลุกขึ้นเลยบอกว่าไม่โกรธกันนะท่านวิโรจน์อภิปราย 80% หมายถึงการอภิปรายของวิโรจน์เนี่ย 80% ไปอภิปรายคล้ายๆกับอภิปรายวาระ2คือลงรายละเอียดปังเลยแต่ผมจะตอบแบบวาระที่1หรือแบบรับหลักการถ้าเป็นเรื่องรายละเอียดรายบรรทัดยกไปวาระที่2แต่ถ้ายังไม่สบายใจเดี๋ยวจะให้กองทัพเขามาชี้แจงนี่ออกตัวไว้ก่อนเลยเห็นไหมคือเหมือนรู้กันน่ะออกตัวไว้ก่อนสุทินบอกอย่างนี้ก่อนบอกว่าเรื่องที่กองทัพเบิกงบล่าช้าเป็นเรื่องจริงไม่ถึงตามที่รัฐตั้งเป้าไว้แต่วันนี้ทะลุแล้วถ้าเทียบเป้าหมายรัฐเราทำได้ตามกรอบและเกณฑ์ด้วยมั่นใจว่าเงินงบประมาณทุกบาทของกองทัพจะใช้ทันทั้งปีนี้และงบผูกพันขอให้สบายใจได้เรื่องโครงสร้างงบประมาณที่วิโรจน์บอกว่าบุคลากรเยอะจนไม่มีงบไปพัฒนาก็ยอมรับว่าถูกต้องแต่งบบุคลากรเยอะเป็นปัญหาประเทศทุกกระทรวงเจอหมด
เราจึงตั้งคณะกรรมการคุมการขยายตัวของบุคลากรแต่ไม่ได้ผล วันนี้ขอให้ไปดูได้เลยว่ากระทรวงไหนงบบุคลากรลดมีเพียงกระทรวงเดียวคือกลาโหม2 ข้อผ่านไปวิโรจน์อภิปรายอะไรสุทินบอกจริงหมดเลยยอมรับหมดเลยแต่ตรงนี้สิครับวันนี้ผมตั้งใจจะมารับคำชมจากท่านเพราะงบปี 67ท่านเป็นคนท้วงกับผมเองว่าเข้ามาแล้วจะปรับลดกำลังพลพอมาปีนี้ตัวเลขนี้มาตั้งใจมาเอาคำชมจากท่านวิโรจน์แต่ผิดหวังท่านไปอีกแบบเห็นไหมทวงคำชมด้วยนะสุทินคลังแสงยังบอกอีกนะครับบอกว่า เรื่องที่วิโรจน์บอกว่าการปรับลดเป็นการลดธรรมชาติไม่ใช่ฝีมือรัฐมนตรีจริงๆควรต้องชมผมสักหน่อยเพราะกระทรวงอื่นไม่ลดแต่กลาโหมลดตามที่ท่านอยากเห็นด้วยปีแล้วไม่เห็นปีนี้เห็นคนมันเกษียณมันต้องลดอยู่แล้วทุกกระทรวงจึงไม่รู้ว่าท่านไม่เข้าใจหรือแกล้งไม่เข้าใจเพราะทุกกระทรวงมีเกษียณแต่ไม่ลดเพราะเมื่อเกษียณก็เอาอัตรานั้นมาบรรจุแทนจึงทำให้งบนั้นไม่ลดแต่ของตนไม่บรรจุแทนจึงทำให้งบลดอยากให้วิโรจน์ชมตนซะหน่อยเพราะไม่ใช่การลดแบบธรรมชาติแต่ตนเองขอไม่ให้เขารับมาบรรจุเพิ่มอีกแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปลดพวกตำแหน่งลอยๆพวกนายพลผู้ทรงคุณวุฒิแล้วเขาก็บอกว่าการปรับลดกำลังพลก็จะเดินหน้าตามที่ประกาศไว้แต่ในขณะที่ลดไปก็คิดต่อว่าจะเอายังไงเพราะทั่วโลกก็เอากฎหมายการเกณฑ์ทหารกลับมาเพิ่มกำลังพลครับนะก็เรื่องการเพิ่มกำลังพลเราก็นำเสนอไปหลายครั้งนะฮะโดยเฉพาะประเทศในยุโรปนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เพิ่มกำลังพลแล้วก็จะกลับมาสู่การเกณฑ์ทหารอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยเราก็มีฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจี้ให้มีการปรับลดเนี่ยนะฮะกำลังพลลงอย่างต่อเนื่องครับทีนี้พี่ถาดูสิครับเคยเห็นวิโรจน์ยิ้มหวานไหมฮะนี่ใช่ไม่ค่อยได้เห็นหวานในระหว่างที่สุทินตอบปกติเขาจะขึงขังหน่อยดูดิแต่ว่าดูนานไม่ได้นะเดี๋ยวติดตาดูนานไม่ได้เดี๋ยวติดตาอีกคนที่ของอะไรนะเดี๋ยวดูนานแล้วติดใจดูนานแล้วติดตานอนไม่หลับดูคุณวิโรจน์นานๆแล้วมันจะติดตามันจะนอนไม่หลับตามันจะเหลือกๆแข็งๆค้างๆอีกคนที่ออกมาชมคุณสุทินคลังแสงนั่นก็คือคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับคุณธนกรบอกว่าในส่วนของกลาโหมที่มีการอภิปรายพาดพิงว่านายสุทินรัฐมนตรีว่าการเป็นหุ่นเชิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีคุณธนกรบอกว่าได้ฟังนายวิโรจน์อภิปรายแล้วมองว่าไม่เหมาะสมเป็นการพาดพิงบุคคลภายนอกทั้งที่ควรจะพุ่งเป้าไปที่รัฐมนตรีกลาโหมหรือกองทัพด้วยข้อมูลเชิงลึกเรื่องการของงบประมาณและควรมีข้อเสนอแนะที่สมเหตุสมผลรอบด้านกว่านี้โดยเฉพาะต้องดูและเปรียบเทียบกับกระทรวงกลาโหมของประเทศอาเซียนและนานาประเทศด้วยแต่เท่าที่ดูยังเป็นการอภิปรายเอาแค่อรรถรสสีสันการเมืองแบบเดิมๆไม่มีอะไรใหม่ควรมีข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์มากกว่านี้เพราะถามบอกว่าการอภิปรายของก้าวไกลก็ยังวนลูปเดิมก้าวไม่พ้นพลเอกประยุทธ์นายธนกรบอกว่าก็ต้องยอมรับว่า9 ปีพลเอกประยุทธ์สร้างผลงานไว้เยอะแยะมากมายส่วนของกระทรวงกลาโหมก็ด้วยซึ่งก็ต้องชื่นชมที่นายสุทินก็ตั้งใจเข้ามาปรับปรุงและพัฒนากองทัพให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อเนื่องยิ่งเมื่อฟังคำชี้แจงของนายสุทินเลือกปรับลดกำลังพลที่กระทรวงกลาโหมปรับลดบุคลากรลงมีการเกษียณและไม่เปิดอัตรามาทดแทนเมื่อเทียบกับทุกกระทรวงที่ไม่ปรับลดบุคลากรเลยแล้วยังชมคุณสุทินนะครับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องกำลังทหารที่เมื่อกี้พี่ถาบอกนั่นแหละครับพอเทียบไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ากำลังพลของประเทศไทยเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนนะครับเวียดนามกำลังพล5.8 ล้านอินโดนีเซีย1 ล้านส่วนไทยมีไม่ถึง500,000ครับคือจะบอกว่าทางด้านรัฐบาลประยุทธ์ให้ความสำคัญกับกำลังพลและการป้องกันภัยคุกคามรอบด้านปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งทำไว้ได้ดีคุณสุทินแม้เป็นพลเรือนก็เข้าใจด้านการทหารให้ความสำคัญในเรื่องความมั่นคงประเทศเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายค้านจะอภิปรายเรื่องลดงบบุคลากรด้านกำลังพลก็ต้องมีข้อมูลเชิงลึกเปรียบเทียบประเทศในอาเซียนให้รอบคอบด้วยไม่ใช่แค่สร้างสีสันโถพี่แดกเอาอะไรมากทุกวันนี้มันจะแหกปากอยู่เลยครับว่าลดกำลังพลในขณะนี้ทั้งโลกอย่างที่พี่ถามว่าเขากำลังจะเกณฑ์ทหารไม่เป็นไรฮะเรือรบมันยังเอาเรือประมงไปยิงสู้ได้เลย อีกหน่อยมันก็คงเอาซาเล้งไปแข่งกับรถถังแหละตาเหลือกๆอ่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ